สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดต Porsche 924 Project นะครับถ้าท้าความจากคราวที่แล้วเนี่ยรถวิ่งได้แล้วสตาร์ทติดแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องกล่องนิดหน่อยแล้วก็วันที่มีไอ้คลาสสิกคาร์ถ่ายมาแท็กอะตอนแรกผมก็บอกโยว่าโยเอาไปเลยดีกว่ามาขับเล่นขำๆสตาร์ทรถปึ้งปรากฏว่าเครื่องเดินไม่เต็มสูบนะครับผมก็เลยเจอกับแบมที่งานพอดีแล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็ผมก็คิดว่าตอนนี้รถอะมันทำหมดแหละเครื่องช่วงล่างอะไรมันหมดแล้วแต่ว่าถ้ามันจะติดปัญหาที่กล่องอ่ะเราเปลี่ยนกล่องเลยดีกว่านะครับวันนี้เราก็เลยจะมาดูว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนกล่องอ่ะจะเป็นกล่องอะไรและใครทำมาติดตามกันครับเพราะว่าตอนนี้รถค่อนข้างจะดีวิ่งดีเลยไปอันนี้เราอยู่ที่อู่เอกชัยการาจนะครับเดี๋ยวให้เขาอธิบายให้ฟังว่ากล่องที่เราใช้แล้วเขาทำอะไรไปบ้างจากครั้งที่แล้วเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Spindle Film เบียร์สิงยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts. โอเคครับนี่ก็แหละอู่เอกชัย ครับผม ขายซีฟู้ดด้วย ใช่เลยเฮ้ยยังไง แปลกโอเค อันนี้ก็คือแปะแบมนะครับไหนยังไงนะเราทำอะไรไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันมายังไงบ้างนะ เราดูที่เครื่องก่อนแล้วกันข้างหน้า อันนี้คือเราเปลี่ยนกล่องเนาะ ใช่ครับ เป็นกล่อง Mac ECU Mac ECU ครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูก็คือตอนที่พี่มารถมันวิ่งไม่เต็มสูบ ก็จากชุดสายไฟกล่องนี่นะครับพี่ อ๋อเหรอ ใช่ปัญหา แต่มันไม่ได้เป็นอะไรภายในใช่ไหม ใช่ ก็ ครับ คือพวกระบบไฟมันไม่สมบูรณ์ ใช่คบแล้วก็พวกเซ็นเซอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็ทำใหม่หมดเลยพี่ ครับ เพื่อให้มันอ่านได้แม่นยำแล้วก็เสถียรนะครับ ครับอันนี้ใส่เซ็นเซอร์เพิ่มไหมครับ ใช่ครับ ใส่เป็นทิกเกอร์เซนเซอร์ของ Mac ECU เหมือนกัน แล้วก็แผ่นอ่านก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์เข้าเหวี่ยง ครับ ให้มันลิงก์สัญญาณเข้ากล่องเวลาเครื่องหมุนครับพี่ อ๋อนั่นก็คือจะมาวัดรอบ ใช่ครับ ของข้อเหวี่ยง การฉีดน้ำมันการปล่อยจ่ายไฟอะไรอย่างนี้ครับ ครับ ที่ใส่เข้าไปเพิ่มก็คือพวกเซนเซอร์ Air Temp ครับ เซนเซอร์วัดอากาศนะครับ แล้วก็เป็นเซนเซอร์น้ำ โอเคโอ้ เพื่อที่จะให้เขาคุมเวลารอบเดินเบาหรือว่ารอบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาคุมอุณหภูมิแล้วก็ขึ้นกล่อง แล้วไอ้เซ็นเซอร์ติดที่เสื้อได้ใส่ไหม ไม่ได้ใส่ครับพี่ อันนั้นไม่ต้องก็ได้ ครับของกล่องแม็กเขาจะมีฟังก์ชันที่เป็นท่อลมแวคกัม อ๋อ ก็คือจะเป็นแมปเซนเซอร์อยู่ในกล่องเลยครับ ครับ ก็ คื ต่ อ อเข้าไปเข้ากล่องนั่นเลยครับ ก็จะวัดแวคกัมวัดแรงดูดท่อดีประมวลเข้าไปในกล่อง โอ้ไม่รู้เรื่องหรอกอ๋อเป็นกันแล้วเอาเป็นว่าขอให้แม่งสตาร์ทติด สั่งจ่ายน้ำมันได้ดีขึ้น โอเคโอเค ใช่ครับ แล้วก็พวกน้ำมันที่รั่วอะไรพวกนี้ครับ เราก็ถอดระบบจันจ่ายออกนะพี่ แล้วก็ทำโตะอุด ก็คือเราก็จะไม่ได้เอาจันจ่ายปักเอาไว้แล้ว อ๋อ แล้วพวกน้ำมันที่รั่วฝาเข้าวาล์วน้ำมันที่รั่วฝาหลังอะไรอย่างนี้เราก็ เอาแล้วไอ้นี่ไปไหนไปไว้ตรงไหนหรือว่าเอาออกไปเลย ก็ออกเลยครับ ไม่ต้องใช้เลยครับ อ๋อไม่ต้องใช้ เพราะว่าเราใช้ Direct อ่านจากข้อเหวี่ยงนะครับพี่ อ๋ออันนี้เอาอะไรออกนะขออีกทีจานจ่ายอ๋อนี่คือไม่มีจานจ่ายแล้ว ใช่ครับ โนนกกระจอก ไม่ก็ โน ดีมากเพราะว่านกกระจอกนี่จำได้ว่าแย่งกันใช้ นกกระจอกแตกลังทุกทีเลย คือถ้าเห็นกล่องแล้วจะตกใจนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามินิอ่ะมันมินิจริงๆให้เรียบร้อยนี่ครับกล่อง Mac ECU แม่งอันแค่เนี้ยเดี๋ยวนี้กล่องนี่มันเล็กมากวะ Mac ECU มินิเนี่ยครับคือกล่องถ้าเทียบกับของเดิมอันนี้กล่อง Realtek ดูเทคโนโลยีมันก็ทันสมัยขึ้นนะ Realtek เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ว่าเราอาจจะหาคนที่อยู่ใกล้ตัว เพื่อจะจูน เราทำ แม็กซ์ทียูง่ายกว่า ใช่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทก่อนดิ อ้าว โชว์ ไอ้เหี้ย
เหนื่อย ปล่อยก่อน คือไอ้ที่แปะเทปไว้เนี่ยเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่ติดเพอร์มานนต์เลย ยังไม่ได้ล็อกเหรอไม่แน่ ล็อกได้ข้างเดียวคือไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันต้องไปเก็บงานหมดเลยประตู แล้วมันเด้งกลัวกระจก ไม่แต่จริงๆมันเป็นสปอยเลอร์แหละเป็นสปอยเลอร์ เปิด แต่แอคทีฟซะด้วย Active Arrow นี่ครับอย่างหนึ่งที่บอกว่าอยากได้มากๆ แล้วน้องเขาทำให้ก็คือตอนสตาร์ทวัดรอบตีขึ้นนี่โอ้โหสตาร์ทนุ่ม นิ่ง แอร์เย็นด้วย ไม่อยากจะบอก แล้วก็ท่อทำใหม่ เพราะว่าท่อเก่าแตกคือสภาพมันยังต้องไปเก็บอยู่นะ แต่ว่ามันก็มาไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราส่งกลับไปที่โยใหม่อันนี้พวกอุณหภูมิอะไรมันดูได้ไหมอันนี้อุณหภูมิ ต่อ ขึ้นครับ พวกเกย์เกอร์อะไรดูได้หมดแล้วเนอะ ใช่ครับพี่ ตอนไปทำเกมใหม่เขาเซตซีโร่ให้หมดเลย อันนี้เซตศูนย์ด้วยพี่เต้ เซตศูนย์เซตซีโร่ โอ้โห ตอนเป็นรีสตอร์ ไม่ธรรมดา โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองขับ ใช่ไหมแมม ใช่ครับผม สุดยอด น่ารักดี เพราะว่ารถคันนี้ตามสเปคอ่ะ มันได้ 5,500 รอบ เครื่องเก่ามากเป็นเครื่องมันคือเบสมันมาจากเครื่อง Audi ไง เครื่อง Audi รถตู้ด้วยซ้ำพี่ก็พยายามศึกษาเว้ยว่ายุโรปเครื่อง US อะสเปคมันต่างกันยังไง ทีเนี้ยตอนแรกนึกว่ามันเป็นแค่พวก emission แต่ว่าอันนั้นก็ด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าแคมกับลูกสูบเนี่ยก็คนละชุดกัน ใช่ เพราะว่าเหมือนมันพยายามกดรอบไว้ไม่ให้รอบสูง เพื่อจะได้ไม่มีอิมิชันเข้าออกไปเยอะ แต่ก็โอเคแหละ เราทำขับเนียนๆ เล่นๆ กินกาแฟไป ไม่เชื่อ อ้าวสวัสดีครับ โอ้โห นี่คุณชื่ออู๋ป่ะครับ จูเนอร์ครับผม จูเนอร์มาแล้วครับ คุณจูเนอร์คุณต้องคุยหน่อยละ คุณอธิบาย process หน่อยครับ ว่าตอนนี้รถเรามันถึงไหนแล้วครับ เราเริ่มจากใส่กล่องเลยนะพี่เนาะ ได้ครับ ใช่ก็คันนี้เราใส่เป็นกล่อง Max ECU Mini นะครับผม ครับ ก็แล้วก็ใส่ตัวโมดูล Wideband อ๋อ ก็คือทุกอย่างก็คือจะมีโค้ดลูป ครับ ทาร์เก็ตโค้ดลูปก็คือเป็นเหมือนรถสมัยใหม่ละ โอ้ ก็คือเป็นฟิลเหมือนถ้าเรียกง่ายๆก็ออโต้จูน คุมหัวฉีด คุมเครื่องยนต์ คุมพัดลมหน้าคัดแอร์ก็คือคุมทุกอย่างเลย อ๋อคุม แล้วก็เจน หน้าคัดแอร์ วัดรอบให้ด้วยครับ โอเค ใช่ เห็นแล้วเมื่อกี้ลองสตาร์ทวัดรอบมีกว่า ใช่ เท่ ตั้งไว้ ก็เดี๋ยวเราไปไดโน่ใช่ไหม ใช่ครับ เดี๋ยวเป็นไดโนเทสกันก็คือเก็บความสมบูรณ์ ครับ พอสมบูรณ์พวกความแรงก็จะตามมาเอง โอ้โหศูนย์ถึง60 น่าจะประมาณ10 วิ นั่งนับนิ้วเลย ค่อยๆไปครับเราไม่รีบ ไม่แต่ว่าคือรถอะสมมติว่าสเปคเนี้ยแต่สำหรับสมัยก่อนในปีต่อปีแม่งก็แรงมากนะถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นแล้วมาสอย่างเมื่อก่อนที่แม่พี่ใช้มาซ่า323อะคือเข้าไปดูสเปคแรงม้าแม่ง50 เอง 50 ม้า 50 ม้า เครื่อง 1.3 สมัยก่อน เออ เครื่องเล็ก ใช่ แล้วคิดดูถ้าไอ้นี่มัน 90 ม้า มันก็เกือบเท่าอ่ะ ใช่ ยุคเครื่องนี้มาผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับ ใช่ เครื่อง Audi เครื่อง Audi คือถ้าเป็นรุ่นหลังๆอ่ะ อันนี้มันถ้าจะเป็นเจนแรก ถ้าเป็นเจนหลังๆฝาครอบแคมมันก็จะเขียนว่า Porsche แต่ไอ้รุ่น 2 ปีแรกอะแม่งยกคือแม่งยกเครื่อง Audi มาใส่เลยอะ ไม่ทำอะไรเลย คือแม่งไม่มีเขียน Audi ก็บุญแล้ว เขาลบไปหรือเปล่าพี่ ไม่แน่ โอเค ไปงั้นพี่ปล่อยแล้วนะโอ้ยเหี้ยฝากระโปรงแม่งหนักอย่างกับหินครับ ตอนนี้กำลังเอามาขึ้นไดโน่แล้วนะครับ เมื่อกี้ขับมาแบบขับดีเลยนะ ใช้ได้แต่ว่ามันยังกอกแกกเสียงอะไรเงี้ยมันยังดังอยู่ว่ามันเดี๋ยวต้องไปเก็บงานที่มันดี แต่ว่าดีใจมากได้ขับนานๆมาครั้งเนี้ยครั้งแรกแอร์เย็นฉ่ำโอเคเลยแค่ตรงเกียร์มันยังไม่ได้ปิดไอ้นี่ลงไปมันก็เลยยังมีกลิ่นมีไอร้อนขึ้นมาแต่ว่านอกนั้นก็พอได้อยู่สนุกสนานเดี๋ยวลองดูอันนี้เราจะขึ้นไดโน่แต่ว่าเราไม่ได้เน้นแรงนะเน้นเกลี่ยให้มันสมูทแต่จริงเมื่อกี้ขับมันก็ได้แล้วนะไม่แย่กะไว้กี่ตัวนะ40ถ้ามึงได้สัก48เดี๋ยวกูเลี้ยงเหล้าเลย เอาน็อต เดี๋ยวผมแถมให้คูณ 2 เลย เดี๋ยวผมแถมให้คูณ 2 เลยพี่ ระวังยางระเบิดอย่างเดียว ค
ก็ตอนนี้ครับเรามาถึงกันที่ไดโน่ของนภันสปีดไดโน่ครับนี่เจ้าของ ขอบคุณครับที่ให้บ ฟรี ริการ ครับ ฟรีเหรอ ผมรีบขอบคุณไว้ก่อนเลย บอกพี่แม่งเอาสายออกเลยมึงออกมาได้แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้กี่แรงม้าที่คุยกับพี่เต้นไว้ก็ 40 พอแล้วใช่ไหมพี่ โอ้โหมึงก็มัง48 ได้ไหม 48แรงโม้ 48 แรงโมมีกิจกรรมไหมเนี่ยพี่ทายแรงม้าคันเนี้ย เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วมันมีออกมาแล้วว่ามันได้ประมาณ 90 เดี๋ยวคราวนี้ลองดูว่ามันจะได้มากกว่า 90 หรือเปล่า โอ้ดันเลย ใจเย็นนะแต่ไม่ต้องให้เครื่องระเบิดกูพูดเล่น พี่เอาน็อตมาหลังรถอ่ะเดี๋ยวโปรยๆไป นี่คันนี้จอดไม่เคยวิ่งเลยเหรอเจ๊ กี่ปีแล้ว เนี่ เนี่ย ย วิ่งก็คือครั้งที่แล้วที่คือวิ่งประมาณแบบ เพจ100 500 เมตรอะแล้วกลับ อันนี้คือที่พี่ขับไกลที่สุดแล้วพี่ว่ามันขับกูว่าเดี๋ยวกูจะไปเมืองจีนละชังกรีละ ผมบอกพี่เต้นแล้วเอาโน้ตบุ๊กกับสายจูนไปด้วยแล้วมีอะไรเดี๋ยวออนไลน์ไป เกมเลย ปีนี้แม่งครบรอบ 50 ปี 924 ต้องให้เสร็จพอดี สติ๊กเกอร์50ปริ้นมาแปะรอเลย ใช่ เพราะว่ากูเลือกสีเนี่ยเพราะว่าแม่งอยู่ในมิวเซียมมันมีสีนี้อยู่ในมิวเซียมจอดอยู่ในพอร์เช่มิวเซียมเลย จริงๆ รถมันมาสีเขียวอยู่แล้วแต่ไม่ได้เขียวนี้ แม่งเราเจอแต่โปรเจกต์ปลุกผีนะพี่แป๊ะ โปรเจกต์อะไรนะ ปลุกผี อ๋อปลูกผีใช่ อะไรแปลก โอ้โหอะไรแปลกๆพวกเรารับจบใช่ไหมพี่แป๊ะ กูแม่ง ดูหน้าคนทำ มึงถามเขาหรือยังว่าเขาชอบหรือเปล่าทำแบบนี้ เอาอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้ว ไม่แต่อย่างนี้ก็ยังง่ายกว่าไหมเหมือนแบบมันประกอบในระดับหนึ่ ใช่ งแล้ว ใช่ อะ อันนี้ง่ายเลยง่ายสำหรับพวกผมเลย มันวางมาอยู่แล้วอ่ะ แค่มาเติมคือจริง ๆ พี่ว่าน้องคนที่เขามาปล้ำ เก่า เลสเทคอะ อันเก่านะ เขาก็ไม่ได้แย่นะเขาก็แบบปรุงมันจนมันได้อะเพราะว่าตอนแรกมันคือแบบมันแบบโอ้มันไม่ไหวเลยอะแต่ว่าอันนี้ก็คือเนียนเลยตอนนี้พอเปลี่ยนเป็น Mac ECU ไปเลนส์ไดรฟ์วันอาทิตย์แล้วก็ขับไปแชงกรีล่า พูดแล้วนะครับว่าขับไปแชงอ่ะ กูพูดไปเรื่อย เราไปจริงนี่ฮาเลยนะพี่ ไม่จริงๆนะ พี่ พี่ ไปได้นะ มันไม่ ไม่ ได้ พี่ มีอะไร พี่บอกพี่พูดอย่างเดียวเลยพูดจริงนะรถเก่าอะคลาสสิกอะถ้ามึงทำให้ขับให้ได้ครูซได้120แบบสบายๆ ได้สมบูรณ์ มึงไปไหนก็ได้เว้ย ใช่ มึงไม่ต้องไปเร็วกว่า120อะ ใช่ เอาแบบ120 130แบบไปให้ได้อะ ไอ้แม็กมินิตัวนี้มันอะแดปทีฟถ้าเราขึ้นสูงเปลี่ยนปะ ไปถึงยังไงนะ โค พี่ สูง แต่พอขึ้น อากาศสูง เปลี่ยน มีเราเอาโค้ดรวมหมดเลย ที่เราใส่แลมด้าเข้าไปเนี่ยก็ช่วยหมด บาลอก็มี คือ close คำว่า close loop เนี่ยมันแปลว่ามันปรับตัวเองได้ ใช่เพราะเรามีเซ็นเซอร์ ถ้า open loop คือไม่ได้ โอเพนลูปก็คือใช่คือเราไม่มีตัวที่สมมติเวลามันบางไปหรือหนาไปอย่างเงี้ยมันก็คือจะตามนั้นเลย แต่ถ้าเรามีตัวโค้ดลูปไบแบนเนี่ยมันก็จะพยายามปรับเข้ากับทาร์เก็ตที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก คือกูเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดว่า open loop อะมันคือทำแบบนั้น เพราะมัน open ไงแต่จริงแล้วไม่ใช่ โคตรดู ครับโอ้ยสบายแล้วเงี้ย ใช่ครับ ไป พร้อมเที่ยว เดี๋ยวใส่ฮีตเตอร์ไปตัวก็จบแล้ว เดี๋ยวหนาวเยี่ย ไป เดี๋ยวจะหวดกันแล้ว ลุย ระวังนะม้าน้อยท้อง ใช่ใช่นี่พร้อมมันเยอะมาก100 กว่าเนี่ยนี่ผม ย่าเซนเซอร์ก่อน หลุดซิงค์ อันนี้พ่นน้ำ หลุดซิงค์ตอนเนี้ย หลุดซิงค์เหรอ ใช่ สัญญาณไม่เข้ากล่องอะไร อ๋อวันนี้ทำอะไรนะครับ ตั้งระยะ ใช่ ตั้งระยะเซนเซอร์ใหม่ ตั้งเซ็นเซอร์ใหม่ มันหลุดเหรอ หลุดซิงค์ครับ หลุดซิงค์ ใช่ครับ ไม่ คื ซิง อ ค์ เรา กับถ เทสอะไรกันเงี้ยในรอบต่ำรอบใช้งานไงแต่พอเราจูนเนี่ยเราให้มันสมบูรณ์ในทุกช่วงเลยพอเราช่วงคันเร่งร้อยเนี่ยพอไปเจอรอบสูงอ่ะสัญญาณอ่ะมันหลุดซิงค์ไปเลยกล่อง Mac ECU มันสามารถดีเทคทิกเกอร์เลอร์ได้ในตัวทำให้เราไล่ง่าย ใช่ครับ เมื่อกี้รอบสูงเท่าไหร่ เมื่อกี้กะจะเปิด 9,500ไปสะดุดตอน 4,000 เลสไลน์อยู่ที่6,200 5,500ด้วยซ้ แคม ำรับรอง ชีวิตแล้ว รับรองว่าลูกสูบแม่งออกมาวิ่งเล่นข้างนอกแน่นอน สยอง รอบแรกแต่รอบสูงอ่ะมันรอบสูงเห็นไหมเรียนสูงแล้วมันหลุด ก็เลยนี่ตอนนี้คือมันประมาณ 4,000 รอบนี่มันต้องขึ้นไปประมาณตั้งแต่ผมว่าสัก5,000แหละประมาณ 5,000 รอบอ่ะนี่มันก็ต้องกำลังจะไต่ขึ้นไงแต่ว่าสัญญาณแต่นี้คือกราฟสวยขึ้นจากเดิมเยอะนะอันของไทยแล้วมันจิ๊ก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 ไทยแล้วสัญญาณมันจิ๊กจิ๊กจิ๊กดูเนียนๆขึ้นฮะแต่ผมว่าท็อปมันใช้ได้เนี่ยจริงคือสำหรับรถถ้าสเปคประมาณสัก190 ม้าแล้วได้ท็อปสัก100 กว่าๆอย่างเงี้ยมันก็วิ่งได้แล้วอะแต่ว่ามันก็เกียร์ 4 สปีดอะนะฟึด
อนนี้ก็คือกำลังปรับไอ้ตัวเซ็นเซอร์เจ้าปัญหานี่อยู่นะครับก็กำลังจะปรับกันอยู่แล้วก็พยายามจะต่อสายใหม่อันนี้ก็ขมักเขม้นนิดนึงแต่ว่าก็ดีแล้วที่มันมาเจอตรงที่ไดโน่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ขึ้นไดโน่นะเขาจูนถนนอันนี้เพิ่งขึ้นไดโน่ สงสัยรถคันนี้ไม่ชอบรอบสูงครับ เพราะว่าในสโคปมันฟ้องว่าฟันที่ 10 ก่อนล้ออ่ะเราก็เลยต้องมาดูระยะมันห่างนิดนึงแกได้สบายมากไปแม็กซ์5,500ประมาณพีคสุดประมาณ 5,500 จริงเครื่องมันไม่เป็นเครื่องรอบสูงเลย82ก็โอเค82ก็พอได้นะก็แรงขึ้นแล้วอ่ะแต่ไดโน่ที่มันหนักกว่าไดโน่ที่ตึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเครื่องแม่งระเบิดแต่แล้วพอแล้ว90แล้วโอเคแล้วได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณยอดฝีมือการจูนเขามาโชว์ให้ดูแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ม้าเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วกราฟสวยขึ้นกว่าเดิมดีใจจัง แล้วเอาพี่ผมเข้ามาด้วย จับมือจบสวย จบสวย ใช่ครับก็คือตอนแรกที่เราแก้กันก็คือแก้ในเรื่องของ Trigger View Error ครับมันหลุดทิ้งนิดนึงเหมือนมันไปอ่านตรงขอบมูเลหน้านิดนึงก็เลยให้แปะตั้งใหม่ตอนนี้ดูในกล่องปุ๊บสโคปสวยทุกอย่างสวยเราก็ทำการหวดเลยครับคุณไปถึงเกือบ 6,000 รอบนะครับผมกลัวลูกสูบแม่งจะมาวิ่งนอนผมตัดไปแล้วตอนนี้ 5,500 พอแล้วใช่ตัดไปที่ 5,500 รอบครับแรงม้าสูงสุดอยู่ 93.57 นะไม่เมื่อกี้มัน95อะไรไม่เหรอเมื่อกี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วเพราะว่าอันเนี้ยถ้า95ไดโน่ถ้าที่เครื่องก็ต้องบวกไปอีกเท่าไหร่ 30% ใช่ประมาณ 30% ก็เยอะกว่าสเปคแล้วเพราะสเปคมันเขียนว่า95มาใช่อันนี้มันคือไป100กว่า130ท็อปก็154แล้วท็อปเยอะนิวตันเมตรมาก็เป็น93.5 ฮอตพาวเวอร์สมบูรณ์ครับเราเน้นสมบูรณ์พอสมบูรณ์แล้วก็ขับง่ายเดี๋ยวเผื่อลูกพี่ไปไหนมาไหนก็จะได้ไม่ต้องโทรหาพี่แป๊ะกับพี่แป๊มสุดยอดครับดีใจมากกราฟสวยด้วยใช่ครับมันดูแบบนะเพราะอันนี้เป็น4เกียร์เราวัดเกียร์3ถ้าวัดเกียร์2อ่ะมันยังไม่ใช่1:1กราฟมันแวดจริงแต่เวลาแรงม้ามันไม่ใช่แรงม้าสูงสุดอันนี้ก็วัดที่เกียร์3เกียร์4มันยาวๆไปหนักไปก็วัดที่เกียร์3กำลังพอดีใช่สุดยอดครับดีใจมากครับตอนนี้สเต็ปต่อไปก็ยังไงนะพี่แป๊ะก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดครับแล้วก็ส่งกลับไปให้พี่ทำบนถังโอเคเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอาจจะตั้งศูนย์เลยแล้วเดี๋ยวก็ส่งกลับไปที่ช่างโยให้เก็บงานที่เหลือครับโอเคครับขอบคุณมากครับสุดยอดจริงฮะทีมนี้ได้ขับแน่นอนเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.